สวัสดีครับวันนี้ผมมาอัปเดตเสื้อเชิ้ตนะครับที่ใช้แข่งขันในรายการ Indigo Invitational นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ Fade Overall นะครับสวมใส่ไป7เดือนนะครับยังไม่ได้แช่ยังไม่ได้ซักผมว่าจะเอาไปลงทะเลทั้ง2ตัวนะครับตัวนี้ด้วยวันน่าจะเป็นวันจันทร์ว่าจะลองเอาไปลงทะเลดูนะครับตัวนี้ก่อนจะเอาไปลงทะเลนะครับก็ถ่ายให้ดูก่อนนะครับสีก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเฟดเริ่มมาแล้วนะมาเยอะขึ้นนะครับตัวนี้เหนียวแล้วนะครับใส่ไปรู้สึกได้เลยว่ามันเหนียวนะครับเฟดเยอะกว่าเดือนที่แล้วนะดูด้านในครับตัวนี้ผมใส่อยู่ด้านในรอนฮาร์ดตัวนี้นะครับเฟดตามจุดต่างๆก็มีเห็นเยอะขึ้นนะครับตัวนี้ผมใส่อย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะปล่อยตามธรรมชาติมันควรจะเป็นไงก็มันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวหลังจากเราไปลงทะเลแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะครับใต้ที่ด้านชายต่อที่มันเป็นตรงนี้นะครับมันหลุดแล้วนะครับตอนมาใหม่ๆมันไม่หลุดนะมันยังอยู่ครบอยู่นะครับตอนนี้ฝั่งนี้หลุดไปแล้วแต่ว่าอุปกรณ์ยังไม่มีปัญหานะเส้นกระดุมพวกกระดุมต่างๆยังไม่มีปัญหาอะไรนะลักแบรนด์เห็นชัดขึ้นมาแล้วนะครับจนถึงเวลาต้องแช่แล้วนะครับเพราะว่าเราใส่แล้วเราจะรู้สึกว่ามันจะเหนียวตัวนะครับนั่นคือเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่าเราควรจะซักได้แล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ